ลงเรือนะครับแบบนี้
นั่งใส่เอาเดือดซุปเลยครับครับหางก็เปิดบ่ครับนี่โอ้2-3 มื้อเลยครับเนาะคนกีฬาวันเสาร์บ่ครับหรือวันหยุดอ๋อท้องฟ้าน้ำใสมากน้องครับน้องพวกยามีคนลงเวียดนามนะเอาแล้วครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่หาดแห่ครับน้ำกำอำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนมครับนี่ก็เป็นร้านทงแดงครับกำลังเฮ็ดซุ้มครับเฮ็ดเต็นท์เฮ็ดกระท่อมครับริมหาดบรรยากาศก็คักกะลีครับนี่เดี๋ยวผมสิพาย่างเลาะเบิ่งเลยครับบรรยากาศอยู่หาดแห่น้ำใสขนาดครับนั่นก็เป็นร้านธงฟ้าครับร้านที่ผมนั่งชิลอยู่ครับไปครับเดี๋ยวผมสิพาย่างเลาะเบิ่งตอนนี้ก็เวลาประมาณ3-4 โมงครับก็มีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆครับมาเล่นน้ำครับมาเที่ยวมาพักผ่อนกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ป่าน้ำทะเลครับใสขนาดตื้นครับซ้ำหัวเข่าครับบนเลิกมันได้ครับอันนั้นก็เป็นฝั่งลาวครับบรรยากาศก็ดีรีครับผู้หนุ่มผู้สาวกว่าร้ายครับครับเต้นนั่นเลยครับเต้นนั่นครับนี่ครับอันนี้ก็เป็นร้านทุ่งฟ้าครับบรรยากาศก็จะมีกระท่อมครับกำลังแปลงกำลังสร้างเลยครับหลายอยู่ด้วยครับนี่ร้านหากระเปิดครับนี่ก็เป็นเรือนักรับนักท่องเที่ยวครับเรือร้านทุ่งฟ้าครับ
าวครับใช่ครับเดี๋ยวผมพาเลาะเล่นน้ำเลยวันนี้ก็เล่นน้ำครับขับไปที่ของเราบรรยากาศคักเลยครับนี่ภูมิสาวครับไม่ถึงเมื่อครับน้ำแบบบนเลิกเลยครับซับแนวเลย โคตรดูโคตรดีเลยครับคนจะจวดแต่ผมนะ จัดผู้สาวกิโลขาวจัดยิ้มเลยเนี่ยอีกคนหนึ่งอะนะเสื้อแดงอะแสดง เดี๋ยวเร็วยิ้มเลยนะยิ้มเลยนะ หันไปยิ้มได้ดีวะเขาเขินกล้อง จัดผู้สาวกิโลขาวจัดดิครับร้องห่วงยามกินก็ขึ้นมาฟังก็รู้สึกหนาวแล้วครับพี่น้องบรรยากาศแบบม่วนอยู่ครับเขาบอกว่าที่ขาเทียนที่มีมาดามว่าไม่ได้กินมาดามปูต้องมาช่วงไอ้ช่วงขาเทียนครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับแม่ตอนนี้ยึดเขาปลาน้ำของนี่ครับพี่น้องเลยปลา บรรยากาศย้ำแรกครับอยู่หาดแห้งครับน้ำกำหาดก็เปิดครับเปิดได้อาทิตย์กว่าครับท้องฟ้าครับบรรยากาศคักกะลีครับมีกระท่อมให้นั่งชิวนะครับคักกะลีครับมีแต่คุณหนุ่มสาวมา